ถือว่าต้องว่าก็ได้นะครับถือไปเรื่อยครับดีเลยนะครับเปิดท่านประธานขอเริ่มสองครั้งนะครับครั้งนึงนักที่แท่นกล่าวรายงานด้วยนะครับ
ช่ไหมบ้านบ้านอยู่ทางออกเรื่องอยู่เลย